ตัวซ่วมกันนี่ปนินแม่เบิร์นบ่ทะเลโว้พานนี่พี่น้องนี่เราได้ปลาครึ่งนะปลาครึ่งอ๋อมีตะบาเห็ดตะโลนี่โจนเลยเหรอโจนเลยโจนเลยนี่พี่น้องนี่ป้อนี่เราได้ปลาครึ่งนี่นะอะไรตัวนี่ตัวอันนี้มันไปกันเลยเบิร์นบอสต่อเสมอเลยนี่เฮ้ยสว่างเละเบิร์นตัวสว่างนี่สบายดีทุกคนวันนี้บอเฮียมาตึกป่าพายุข่าวลาววันนี้พายุข่าวลาวเขามาตึกแม่แล้วกับมาใส่เบ็ดกับน้องๆ3 คนวันนี้มันกัน3 คนเขาชิลองตึกแถวนี้กันบ่ได้แล้วกันสิไปหาพี่น้องอยู่วันเกียงลีนให้เพิ่นพาไปเพราะว่าเพิ่นเอาปลาลายได้น้ำนั่นลายเลยเบิ่งไทยให้เบิ่งนี่เบิ่งทางนี้นั่นน้ำสิท่วมขั้วแล้วพี่น้องเอ้ยคันน้ำท่วมขั้วนี่แม่นคำเข้าเมืองบ่ได้แล้วนี่นะสังเกตเบื้องตามนี้นะนี่เหนียวเต็มครัวเลยบางทีครัวขาดแต่ละปีบางทีครัวขาดเลยแต่บัวขาดในกลางมันจะขาดลงส้นนี่บางทีกับส้นวงนี้บางทีกับไปขาดส้นวงนั้นนะเพราะว่าเหงื่อมันตันครัวเต็มหมดน้ำนี่นะมันขึ้นยางไวบาเลยพอฝนตกต่อเนื่องแต่เมื่อวานนี้กับตกเบิดมือและคืนนี้กับเบิดคืนมาวันนี้อีกกับเบิดมือตอนนี้11 โมงแต่ว่าฝนยังบ่เซาเลยพี่น้องสังเกตเบื้องน้ำทางไรกันมีแต่น้ำเต็มหมดนี่นะคันน้ำเต็มแบบนี้นะต่อไปเขาจะได้ขี่บักขี่เรือและจะได้เข้าเมืองนี่แหละความยุ่งยากของมันนี่นะเลยเพราะวิถีชีวิตของเด็กน้อยนี่แหละคิดฮอดสมัยน้อยครับนี่คือกันอะไรพี่น้องไม่เป็นกองหมดเลยนะเบิ้งสังเกตนะมันสิไล่มาทางนี้แห้งเลยเพราะว่าทางกลางนะมันไล่บ่ได้แล้วเนื่องจากไม้นะมันตันห้องขั่วแต่ละห้องเพราะว่าเขาจะเฮ็ดเป็นห้องที่โพดนะน้ำมีค่อนข้างแห้งน้ำกำลังมาน้ำเพิ่มขึ้นนี่นะต้นไม้มันก็จะเพิ่มขึ้นต่อไปนี่บางทีมันจะติดกับขั้วเลยไม้เนี่ยมันเริ่มติดแล้วทางนี้น้ำมันจะไล่ไปทางนั้นฝั่งนั้นทางบ้านเฮาและมันก็จะไล่มาฝั่งนี้แพงกว่านี่ฉะนั้นทางนี้กับทางนั้นมันจะมีซิดแบบขั้วขาดนะคือแต่ละปีต้นไม้นะมันไล่มาแต่พุ่นไล่มาเลยกับไปทับทมนี่บดอยู่นะ
น้ำมันกำลังขึ้นทางนี่ก็เปื้อนทางเนี่ยสังเกตเบื้องน้ำทางนี้มันจะไล่แบบไล่แห้งอยู่เลยมันจะไล่มาทางเลี้ยวสังเกตเบื้องเท่านี้แล้วก็ทางนั้นตรงกลางมันจะไม่แห้งปานใดเพราะว่ามันจะมีไหมทางเทิงไหมเต็มอยู่อีกหน่อยซ้อนป่า เพิ่มไกลไหมล่ะแต่ตัวให้ทะเลแต่บัดนี่ล่ะตัวให้เหรอเบิ่งน้องๆเขาจะซ้อนป่าก่อนพี่น้องโอ้น้องบุญเราเก่งนะระวังได้อย่าบอลดูเลยเฮ็ดเอาหมดรอยเลยน้องบุญซ้อนป่าพี่น้องน้องบุญที่บาวิลลี่เฮ็ดเทือนให้นะเพิ่มตะปูจะยกมือระวังบ่ตะปูได้ตะไคร้ฮะว่าสิซ้อนซอยอยู่แต่ว่าบ่เห็นคือว่ามันถึกเลยซ้อนให้จังหน่อยไร่บอกเก้าบ่ประมาณเก้าเชื่อเบ็ดเราคล้องพี่น้องเลยสิพดให้เราก่อนก้าวเยอะอ้าวคือกระปูเบ็ดอีกหน่อยแล้วเบ็ดเราคล้องกับอีกหน่อยที่นี่เขานัดกับน้ำเขาบริยานน้ำเลยเขาสิ้นเขาลือกับน้ำแล้วท่านี้กับพากันตึกเบ็ดทำไมเน่าเดี๋ยวขยั่งใช่หรอตัวซ่วมกันนี่ปลานิ่มนี่มีทำปลานิ่มปลาขาวกำลังแกะตะซ่วมในแปรดเลยมีปลาเป่านะขันตะวันกำมงเลยครับนี่นายกันมงกำมาเลยเดินน้ำซอสเดินมาแซงเดินเลยเล่นหมดคือตอนนี้ทีมงานเห่าบอผ่านกับบอโดมเรากำลังจะใส่เบ็ดคือกันที่เราปักเบ็ดเบิ่งจากซองซ้ำหลังนี่นะว่าดึกคือกันบอกแต่ว่าเห่าไหนมีเยอะมากไหมเขานะเอาแต่เยอะมากมาตอนนี้เขาเจ้าก็เอาขี้กระเดือนปฏิไพสีใดก่อนไพสีใดลายกว่าเขาเอาขี้กระเดือนเขาเอาเยอะมากอะไรตัวนี่อันนี้มันไปกลางเลยถือเสยเดี๋ยวปลาดุกหน่อยนี่นำโอ้เก่งได้น้องๆลานๆนี่แค่นี้นี่คือทีมงานเขาเองเขาเอาเนื้อมักมานะอาจจะลองปักเบิ้งว่าเขาสิได้คือหรือบ่ได้เอามานั่นนี่มันมีมงเสียบเลยเสียให้น้องๆลานเอาเนื้อเห่านี่มาเจ้าเลยเบรกก็เบรกเอามายุ่งคือกองหนึ่งตาอ่อนเบรกหมดตายปากกันเนาะมันนี่รับนี่เซตให้น้องๆลานๆนะกับหัวมันจะกินหรือบ่กินเอ้าเราตะไปทะเลกระป๋องทะเลกันกลางเอเดนนี่ไอ้หลานๆที่เจ้าลองเบิ่ง
ตัวอะไรมันรูเราตะไคร้โดมบอกตัวเลยตัวอะไรไปเนาะให้บอโดมเราจับกองให้โอ้มันเราทางปลาทางกระปูเล่นมาละถือแต่กุ้งน้อยนี่เบิร์นบอสต่อสมเอยนี่เฮ้ยสว่างเละเบิร์นตัวสว่างนี่สิ่งอย่างลำต้นได้เบิร์นดิ้นได้เห็นตัวนี่ตะก้อนบ่งมันจูดับกัดในบ่งฮะเนี่ยเราหลอกเราหลอกเราในพวกเราพวกทิ้งแข่งขับให้ขจรตึกก่อนเอาตึกน้ำหลังคนนี่บ่หยุดบ่เศร้าเลยเจอเจ้าหูได้ว่าบ้านใดคักบ้านใดบ่คักเฮาบ่เคยตึกเลยฮะเราจะไปพอกันอยู่แกงลีนถ้าไปเบื้องนั้นแกงลีนเลยก็ไปหาพี่น้องอยู่พุ่นเลยคือเขาอยู่ที่นี่เนี่ยประมาณ30 นาทีแล้วยังบ่ได้ปลาจักโตเลยใส่เบ็ดกับบ่ได้ตึกแห่เขาบ่ฮู้มงตึกน้ำมันแห้งตอนนี้น้ำกำลังเพิ่มขึ้นแล้วก็เขาจะไปลงอยู่พุ่นอีกพี่น้องเลยไปนำกันไปโอ้หนาวพี่น้องเลยนำอยู่แกงลีนนี่นะนำขึ้นแห้งเลยได้มื้อนี้เขาว่าสิมาเอาปลาแต่สุดท้ายเขาก็เอาปลาบ่ได้พี่น้องมิเขามาอัปเดตน้ำให้พี่น้องในเบิ่งเพราะว่าน้ำมันกำลังไหลมาตลอดตอนนี้เรือเขาบ่ฮู้ว่ามันท่วมฮอดใส่แล้วสิเอาเรือขึ้นก่อนสังเกตสวัสดิ์เกงลินเขาก็ห้ำเรือไว้เบิดแล้วฝนตกแบบต่อเนื่องเลยนะพายุเข้าลาวฝนตกจะเริ่มแต่เมื่อวานนี้มื้อนี้ก็คือแต่วันที่27วันที่28น้ำเต็มมาเลยเต็มพังมาแล้วอีกหน่อยนึงมันก็สิท่วมบ้านแล้วพี่น้องเลยนี่ทางนี้กับชาวบ้านเขาเจ้าอยู่ในหอคอยเต็มเบิดชาวบ้านเขาเจ้าเอาจักเรือจักยังมาขึ้นไว้เดี๋ยวนี้เบิดนี่น้ำมันแห้งเลยแต่น้
น้ำนี่นะแห้งแล้วก็ขึ้นมาตลอดขึ้นมาเรื่อยๆเซ็ตเลยเรือตัวนี้นะเขาคือบดเอาขึ้นแล้วตัวน้ำหนึ่งแล้วก็เท่าไหร่ชาวบ้านที่จะมาเบิ่งน้ำนี่ได้ราคาเหรอนักอันนี้เมียดเหรอนะไปลุ้นได้เองตัวนี้คืออันนี้นะเป็นปากเซซามูนนี่เซซามูนตัวเซตัวนี้นะมันไหลสู่เซลานองตัวนั้นเป็นเซลานองแกงลีนที่เขาถ่ายไว้เมื่อกี้นี้ท้องฟ้ายังมืดครึมฝนยังสิมาอีกถ้าพายุทางใต้ก็ขอให้ระมัดระวังพี่น้องเลยเพราะว่าจีนปล่อยประตูน้ำปล่อยน้ำลายแล้วตอนนี้เขาก็อยู่แกงลีนเลยแล้วก็จะขึ้นไปหาป้าวันนี้ไปตึกเอาป้าอยู่วังบ้านเฮาแถวนี้นะมาหาสวัสดิ์แกงลีนก็เจ้ากระเป๋าบ่ได้คือกันน้ำมันลายโพดนะก็เป็นตัวนึงน้ำนี่นะมันกำลังขึ้นเขาเลยว่าสิไปหาตึกแห่อยู่พุ่นแหละอยู่เซน้อยเซตัวนี้น่าจะบ่ได้เลยพี่น้องเพราะว่าน้ำมันลายนะเอาไปพอกันอยู่พุ่นเลยพี่น้องป้าพี่น้องเลยแบบน้ำนี่นะมันเพิ่มขึ้นมันขึ้นมาตลอดเลยชั่วโมงนึงนี่มันขึ้นได้เป็นวาพุ่นเลยเขาสังเกตเบิ่งฝนมันต่อเนื่องน้ำมันก็ไล่ต่อเนื่องคือกันมันขึ้นต่อเนื่องคือกันแต่ว่าตอนนี้คือเขาจะเอารถจักรข้ามไปแบบพังบ้านนี่ไม่สิเต็มครัวแล้วเรียกว่าเขาโบยานเลยทีนี้นะพระเจ้าลินนำลินยังสบายพากันสิดเบ็ดพากันตึกสะดุ้งซ้อนฟ้ายังมันก็เดินเลยก็รอยังมันก็เดินเลยโอ้พระเจ้าโบยานนะมาเบิ่งบ้านแรกของบ่อเฮียงถึงแล้วปลาแรกแต่ปลาน้อยตัวนึงตัวหนาวนะติดว่ะรุดแล้วโอ้ปะคอถึงแล้วปลาลุดแล้วปลาตัวน้อยถึงแล้วเดี๋ยวตัวหนึ่งลูกตัวหนึ่งมันบ่มีบนตึกคันตึกใดนี่กระทึกคือกันนี่บ้านนี้ได้ลาย3โตบ้านนี้นะ
สรุปผลงานได้แต่ประมาณ 7-8 โตนี่แหละบ่ได้ซ้ำนำมันพอดีกระเทินน่ะนะเอามื้อนี้คือว่าโมเฮียงก็ได้ถ่ายอัปเดตนำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำอยู่แก้วอื่นนำอยู่เซสมูนให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ทำชมว่าน้อยหลายสำใดสำหรับผลงานที่เฮาตู้แห้งมื้อนี้ก็ได้น้อยเบ็ดบ่ได้ถึกจักโตเลยเพราะว่ามันนำกระเทินที่นี่เรื่องการขอจบไปเท่านี้ก่อนแล้วไปพอกันนะที่ต่อไปเนาะบ๊ายบาย